เพราะรถหนึ่งคันไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อคนทุกคนสวัสดีครับผมเขมรัตน์ สุธรรมวาทครับทุกท่านกำลังอยู่กับ KSL Riding Skill ครับวันนี้ผมมารีวิวรถจักรยานยนต์ Kawasaki KLX 230 Sherpa โดยที่โมเดลนี้เป็นรุ่นปี 2026 ครับเปิดตัวกันไปได้ไม่นานนะสำหรับรุ่นที่เรียกต่อท้ายว่าเป็นเชอร์ป้าของ KLX 230เนี่ยเรียกว่ากลิ่นใหม่ยังไม่ทันจางกันเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าเข้ามาด้วยรูปโฉมที่แปลกแตกต่างจาก KLX 230รุ่นย่อยอื่นๆที่มีจำหน่ายก่อนหน้านี้นะครับโดยคาแรคเตอร์ของการที่ Kawasaki เนี่ยอยากจะวางเจ้าเชอร์ป้าเนี่ยให้เป็นรถสำหรับการขับขี่ที่ซอฟต์ลงนุ่มลงนะครับไม่ได้รถลุยไม่ใช่รถเร็วนะครับเป็นรถที่เหมาะกับคนที่อยากจะได้เพื่อนเดินทางไปกับเส้นทางที่ติดจะยากลำบากนิดนึงแต่ว่าไม่ต้องการสเปคหรือความเร็วแรงหรือภาพลักษณ์ของการเป็นรถแข่งติดไปด้วยนะครับนั่นคือที่มาของรูปร่างหน้าตาและสีสันของเชอร์ป้าที่จะออกแนวแบบเอิร์ธโทนที่ไม่ฉูดฉาดแล้วก็จะเห็นว่าการออกแบบบอดี้พลาสติกทั้งคันเนี่ยจะแตกต่างจากKLX 230รุ่นย่อยอื่นๆอย่างชัดเจนนะครับตอนที่เปิดตัวโมเดลแรกเนี่ยต้องยอมรับกันเลยจริงๆว่าผมมีเวลาอยู่กับเขาน้อยมากนะครับภายใต้ช่วงเวลาการทำงานที่จำกัดจำเกียร์นะครับก็เลยยังไม่มีอะไรมาเล่าให้ฟังมากมายนักนะครับวันนี้นะครับกับโมเดลของปี 2026 นะครับผมมีโอกาสได้อยู่กับเขานานขึ้นใช้เวลาเยอะขึ้นแล้วก็ได้ทดสอบทดลองในหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะครับทำให้มีข้อมูลมาฝากกันนะครับเป็นข้อมูลที่น่าสนใจรายละเอียดเล็กน้อยไปจนถึงจุดเปลี่ยนแปลงใหญ่ๆที่ทำให้ปี 2026 แตกต่างจากโมเดลแรกชัดๆมีอะไรอย่างไรเดี๋ยวมาทำความรู้จักไปพร้อมๆกันครับก่อนอื่นเลยต้องมาดูนะครับว่าเรื่องของบอดี้พาร์ทเนี่ยที่เราเห็นแล้วมันสะดุดตามากๆมันแปลกแยกมากๆนะครับอันเนี้ยเขาจงใจออกแบบให้มันมีความมินิมอลอยู่ในตัวนะครับคือถ้ามองปราดเข้าไปในกลุ่มของ KLX 230เนี่ยเราจะเห็นได้ชัดเลยว่าทุกสัดส่วนของตัวเชอร์ป้าเนี่ยเขาจะมีขนาดที่เล็กลงกระทัดรัดลงทำให้สัดส่วนโดยรวมของมิติของรถเนี่ยมันเล็กมันย่อมมันเบามันบางและมันต่ำหมายถึงเบาะด้วยนะอันเนี้ยน่าจะถูกใจหลายๆคนนะครับจากที่ผมได้เคยไปลองเชอร์ป้าตัวแรกนะครับแล้วมาลองเชอร์ป้าตัว 2026 ครั้งนี้เนี่ยคือสิ่งหนึ่งที่ผมเห็นชัดๆเลยคือผมรู้สึกว่าเบาะเขาต่ำลงจริงๆมันนั่งได้ง่ายจริงๆในขณะที่ตัวแรกผมยังรู้สึกว่าสูงอยู่นะตัว 2026 เนี่ยเบาะต่ำลงโดยรวมเนี่ยมันจะทำให้เรารู้สึกว่าตัวรถเนี่ยไม่ได้สูงมากนะครับรวมไปถึงการเซตอัพระบบการสะเทือนที่นุ่มนวลนะครับเขานุ่มแต่ไม่ย้วยอันนี้ผมยืนยันเลยเพราะว่าได้ไปลองขี่มาแล้วทั้งออนโรดทั้งออฟโรดนะครับในส่วนของการบังคับควบคุมนะครับตัวนี้แฮนเดิลบาร์นะครับยังเป็นแฮนเดิลบาร์อลูมิเนียมจาก DID นะครับแฮนด์โปรเทคเตอร์สีทองอ่อนเงินอ่อนเนี่ยยังคงได้มาอยู่นะครับแต่ที่มันทำให้ผมรู้สึกว่ามันมิติสำหรับคนที่ความสูงไม่เยอะก็คือตำแหน่งในการติดตั้งของเขาเนี่ยมันต่ำนะครับสังเกตดูตุ๊กตาแฮนด์เขาจะต่ำลงไปชิดแผงคอบนเลยนะครับแล้วก็พอได้จับที่แฮนเดิลบาร์เนี่ยมันใหญ่นะหมายถึงไดมิเตอร์ความโตของปลอกแฮนด์เนี่ยทั้งสองฝั่งเลยผมรู้สึกว่ามันใหญ่นะครับแล้วก็มีความยาวของปลอกแฮนด์ที่ยาวมากแต่การดีไซน์ของเขายังเป็นแบบออฟโรดครับซึ่งจะมีลายกันลื่นนะครับลายกันลื่นตรงฝ่ามือเนี่ยเขาละเอียดมากเลยนะส่วนลายกันลื่นที่เป็นลายตารางเอาไว้เกาะนิ้วเนี่ยคล้ายๆของรถวิบากเนี่ยกลายเป็นลายที่ไม่ได้คมไม่ได้เป็นเส้นใหญ่เส้นหนาว่างั้นเถอะแถมยังมีการใช้วัสดุที่นุ่มทำให้เวลาเราจับด้วยมือเปล่าเนี่ยเรายังรู้สึกเลยว่ามันนุ่มนะขับขี่ไปก็ไม่น่าจะเจ็บมือนะครับเขาก็ยังให้ร่องสำหรับการรัดลวดสไตล์วิบาก
มาให้อีกความรู้สึกโดยรวมแล้วผมชอบผมรู้สึกว่ามันเป็นปลอกแฮนด์ของรถถนนที่ให้ความรู้สึกในการกริปได้ดีคล้ายๆกับรถวิบากเลยนะครับอีกส่วนหนึ่งที่ได้มาด้วยก็คือในส่วนของมือเบรกมือคลัตช์ที่มีการปรับเปลี่ยนมิติให้มันมีขนาดใหญ่นะครับรองรับพื้นที่สัมผัสได้มากขึ้นนั่นทำให้เราออกแรงน้อยลงในการบังคับควบคุมไม่ว่าจะเป็นเบรกหน้าหรือเป็นคลัตช์ก็ตามนะครับกระจกมองหลังนะครับเป็นทรงกลมเป็นก้านสั้นทรงกลมนะครับอยู่ด้านในก็คือเป็นหนึ่งในไม่กี่รุ่นที่ผมรู้สึกสะดุดตาเขามากเพราะว่าเขาเป็นกระจกที่เขาอยู่สั้นแคบกว่าความกว้างของแฮนเดิลบาร์อันนี้เป็นข้อดีสำหรับคนที่ใช้งานในเมืองนะครับเวลาที่เราต้องแทรกผ่านการจราจรที่ติดขัดเนี่ยแทรกตัวไปตามช่องว่างของรถยนต์เนี่ยอันเนี้ยจะคล่องตัวมากนะครับแล้วก็ที่เขาให้มาเป็นอุปกรณ์มาตรฐานเลยก็คือนี่ครับแฮนด์การ์ดนะครับทรงสวยทีเดียวสีเดียวพลาสติกสีเดียวกับตัวรถนะครับแล้วก็เป็นโครงนะเป็นโครงแข็งแรงนะครับไม่ได้มีแค่ใบมาให้นะครับไฟหน้านะครับจะเป็นหน้ากากที่ออกแบบมามีความกระทัดรัดแล้วนะครับกับไฟหน้า LED ที่ใช้มาตั้งแต่ตอนปรับโฉมครั้งแรกนะครับไฟหน้าของเชอร์ป้านะครับให้ความเข้มแสงกำลังดีนะครับทั้งความกว้างก็สวยงามครับเป็นรุ่นที่มีระยะยิงไฟหน้าลงพื้นได้ผมว่าดีที่สุดในซีรีส์ของ230นะครับแล้วก็ส่วนที่แตกต่างและมีเอกลักษณ์มากๆสำหรับเชอร์ป้าก็คือตัวนี้นะครับจะเป็นโครงเหล็กคล้ายๆจะเอาไว้หยิบจับช่วยดึงนะครับหรือว่าจะเอาไว้รัดสัมภาระเล็กๆน้อยๆเกาะเกี่ยวก็แก๊กอะไรก็พอได้นะอันนี้แล้วแต่จะประยุกต์ใช้กันแต่เขามีมาให้มันเป็นซิกเนเจอร์ของรุ่นไปรุ่นอื่นจะไม่มีนะครับสำหรับ230โมเดลนะครับหน้าปัดเรือนไม้นะครับยังคงเป็นตัวเดิมนะครับจะเป็นหน้าปัดดิจิตอลที่ใช้งานได้ง่ายนะครับมีบอกข้อมูลเท่าที่จำเป็นนะโดยที่ยังคงใช้ความเรียบง่ายนะครับด้วยการใช้กุญแจแบบดั้งเดิมนะครับกุญแจแบบเสียบนะซึ่งเราจะสามารถเปิดปิดสวิตช์นะครับรวมถึงล็อกคอได้ในจุดเดียวตรงนี้นะครับเดี๋ยวลองมาฟังเสียงกันนิดนึงนะว่าสตาร์ทเครื่องยนต์แล้วซุ้มเสียงเขาจะเป็นยังไงเสียงเขานุ่มนะโดยรวมแล้วผมว่าเสียงทั้งเสียงของเครื่องยนต์เสียงท่อไอเสียเนี่ยนุ่มอยู่แล้วนะครับเพราะเป็นปลายเก็บเสียงขนาดใหญ่แต่สิ่งหนึ่งที่มันทำให้ผมรู้สึกว่ามันต่างจากโมเดลก่อนก็คือเสียงของเครื่องยนต์เนี่ยมันไม่ได้ดังกราวแล้วมันมีความดังนะมันยังมีเสียงชิ้นส่วนทำงานก็แก๊กตามภาษาเครื่องยนต์ระบายความร้อนด้วยอากาศที่มีครีบระบายความร้อนเป็นจำนวนมากนะครับแต่สิ่งที่รับรู้ได้คือมันไม่ได้ดังกราวจนน่ารำคาญมันดังแต่มันมีความนุ่มอยู่ในตัวอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ Kawasaki ได้พัฒนามาตั้งแต่โมเดลของปี2025ในตัว SE ด้วยนะที่ผมได้ยินมาเป็น230ซีซีระบายความร้อนด้วยอากาศนะ Single Overhead Camshaft นะครับอีกอันนึงที่ผมรู้สึกว่าชอบถูกใจมากๆคือเกียร์ครับเกียร์ของเขาสั่งการได้นุ่มแม่นยำเบาแรงนะครับความรู้สึกในการทำงานของระบบกลไกเนี่ยแทบจะไม่มีให้เรารู้สึกแล้วว่ามันจะกึกกักเป็นพัฒนาการที่ Kawasaki เขาก็ปรับปรุงอยู่เรื่อยๆนะครับอันนี้มาดูในส่วนของ Body Part นะครับนอกจากพลาสติกนะครับชิ้นงานพลาสติกที่แตกต่างแล้วเนี่ยเขาก็จะมีส่วนของเบาะในโมเดลใหม่นี้นะครับจะมีความแบนราบมากกว่าเดิมหมายถึงว่าตรงที่มันแคบมันก็แคบนะแต่ว่าหลังจากส่วนแคบไปแล้วเนี่ยมันมีพื้นที่แบนราบที่รองรับก้นของคนขี่เนี่ยได้มากขึ้นคือมันไม่ได้แคบแบบรถแข่งแล้วอ่ะมันออกแนวแบบเหมือนกับจะให้เราขี่ทางไกลได้สบายขึ้นนะครับแต่แลกมาด้วยความสูงของเบาะที่ต่ำลงไปด้วยนะมันจะเป็นทรงแอนแบบนี้ถ้าเป็นรุ่นเก่าถ้าสังเกตนะมันจะแทบจะตัดตรงขึ้นมาเลยสปอร์ตนะครับดูคล้ายๆรถมอเตอร์คอร์สแต่ว่าในรุ่นเชอร์ป้าเนี่ยเขาจะเฉือนให้มันต่ำลงนะครับโดยที่ยังคงนั่งสบายแล้วก็ให้การยึดเกาะที่ดีนะครับแล้วความสูงถึงเบาะมันขนาดไหนนะครับเดี๋ยวผมจะลองนั่งให้ดูเลยแล้วกันนะว่ามันจะสูงได้แค่ไหนนะครับนี่ปึ๊บผมสูง165เนี่ยครับความสูงเบาะเนี่ยมันไม่ได้มากซะจนเราต้องโยงเพราะว่า230เนี่ยเป็นรถที่บอดี้คือตัวรถโครงเฟรมเขาแคบอยู่แล้วนะครับแล้วยิ่งมาทำเบาะเว้าลงแบบนี้อีกนะครับตอนเนี้ยผมสามารถที่วางเท้าได้ส้นเกือบจะถึงพื้นแตะอยู่นิดด้วยซ้ำไปนะครับคือเขย่งน้อยมากแต่ว่าผมรู้สึกว่าความมั่นใจในการที่เราขึ้นมานั่งคล่อมรถมันโอเคมากๆนะครับสำหรับคนที่ความสูงน้อยลองพิจารณาดูนะครับว่าโอเคไหมกับความสูงระดับนี้ไปลองนั่งดูนะครับ
นี่รถเปล่านะครับแล้วพอเรานั่งลงไปปุ๊บนะครับเขาจะมีการยุบรับปุ๊บนี่น้ำหนักผมเกือบ70 โลนะครับรวมชุดแล้วเนี่ยมันจะมีการยุบรับหน่อยนึงนะครับซึ่งกันสะเทือนชุดนี้นะครับข้างหน้าเป็นเทเลสโคปิกโชว่านะครับข้างหลังเป็นโชคเดี่ยวพร้อมกระเดื่องยังเป็นชุดเดิมเลยนะครับคือจะบอกว่าการทำงานของโชคอัพทั้งหน้าและหลังเนี่ยเป็นลักษณะของการนุ่มซับนะครับนุ่มและซับแรงโดยเฉพาะข้างหน้าเนี่ยผมชอบมากคือมันดูดเก็บเอาไว้หมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นตกหลุมเนินดักความเร็วอะไรต่างๆเนี่ยเราขี่ถึงคันเร่งปื้อไปทุกเนี่ยเขาไม่สวนขึ้นมาเลยเขานุ่มเขาซับแล้วเขาเก็บไว้หมดนะครับส่วนชกหลังเนี่ยมีบ้างนะครับมีบ้างเพราะว่าตามธรรมชาติเวลาที่ข้างหน้ามันผ่านแล้วข้างหลังมันรับแรงทีหลังนะครับมันจะมีการดีดขึ้นมานิดหน่อยแต่ไม่ได้ย้วยนะครับไม่ใช่โชคอัพที่นุ่มย้วยเป็นโชคอัพที่นุ่มแล้วดูดซับครับผมคาแรคเตอร์ของการสะเทือนแบบเนี้ยมันเหมาะมากๆกับการขี่ท่องเที่ยวนะมันรู้สึกปลอดภัยมันรู้สึกว่าเฮ้ยรถมันไม่ได้ทำให้เราเหนื่อยในการบังคับควบคุมรถมันไม่ดื้อพูดง่ายๆนะครับในส่วนของโครงสร้างนะครับงานโครงสร้างก็จะเป็นเฟรมเหล็กนะครับทรงสี่เหลี่ยมที่เราเห็นตั้งแต่เจนแรกเลยนะครับแต่ตัวที่เชอร์ป้าให้มาแบบรุ่นย่อยอื่นอาจจะต้องอิจฉาก็คือสวิงอาร์มครับสวิงอาร์มได้เป็นอลูมิเนียมมาด้วยนะครับตัวนี้เป็นจุดขายอีกอันหนึ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่ารถมันน่าใช้ในระยะยาวไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของรูปร่างหน้าตาที่มันดูดีไปถึงเรื่องของความสะดวกสบายในการเซอร์วิสแมนเทนแนนซ์แล้วก็อายุงานครับอลูมิเนียมไม่เป็นสนิมครับผมสมรรถนะของเครื่องยนต์นะครับอัตราเร่งบิดพุ่งตามมือเลยคือเราสามารถต่อรอบต่อเกียร์ทำความเร็วได้โดยที่ไม่ต้องเค้นรอบนะครับความสั่นสะเทือนน้อยนะครับที่แฮนเดิลนี้แทบไม่รู้สึกเลยที่พักเท้าที่เป็นเหล็กเนี่ยอาจจะรู้สึกอยู่บ้างนะเพราะว่าเขาไม่มียางซับมาให้นะครับเป็นพักเท้าฟันแหลมแบบวิบากเลยนะครับแต่อีกสิ่งหนึ่งที่เครื่องยนต์ตัวนี้ทำให้ผมรู้สึกเซอร์ไพรส์แล้วก็ประทับใจเพราะว่าเป็นฟีลลิ่งเชิงบวกก็คือผมทดลองขับขี่เดินทางครับขี่ไปยังสถานที่ท่องเที่ยวที่ไกลกว่านิดนึงด้วยความเร็วเดินทางนะครับผมเลี้ยงคันเร่งเอาไว้นะไม่เกิน180 ถึง 100อยู่ประมาณนี้สำหรับ CC ขนาดนี้ผมว่าเขาเป็นรถที่ขี่ได้ผ่อนคลายมากไม่ได้ช้าจนเกินไปแล้วก็ไม่ได้เร็วจนอันตรายนะครับถึงปั๊มน้ำมันแล้วแต่ว่าน้ำมันที่กระพริบเนี่ยเขาเริ่มกระพริบตอน160 กิโลเมตรนะครับนี่ผมลากต่อมาได้10 กิโลผมเห็นการกระพริบเตือนเมื่อระยะทางผ่านไปแล้ว160 กิโลเมตรซึ่งตรงนี้ผมพอใจมากผมถือว่าน่าสนใจสำหรับนักเดินทางที่ไม่ได้เร่งรีบนะครับเพราะว่ารถบอดี้ขนาดนี้เอาจริงๆนะผมว่าเรื่องของการทำความเร็วสูงไม่ตอบโจทย์ครับมันเป็นรถที่เราขี่ง่ายๆช่วยเหลือตัวเองได้กับความเร็วที่อยู่ที่ประมาณเนี้ย100 บวกลบนะครับไปได้เรื่อยๆสบายๆกับตัวเลขของอัตราบริโภคที่ได้ขนาดนี้ผมถือว่ามันประหยัดนะถึงจะเป็นรถแบบกึ่งนะถนนได้ทางดินก็ดีนะครับหรือที่เราเรียกว่า Dual Purpose เนี่ยมันจะใช้งานได้อเนกประสงค์กว่าใช้งานได้2 สภาพพื้นผิวดูแล้วไม่น่าจำเป็นจะต้องมีเทคโนโลยีอะไรมาช่วยหรอกเพราะว่าการออกแบบโครงสร้างแล้วก็คืออุปกรณ์ชกอัพกันสะเทือนอะไรพวกเนี้ยมันก็รองรับอยู่แล้วเนาะแต่สิ่งหนึ่งที่จะต้องมีแล้วทุกวันนี้ครับก็คือเรื่องของกฎหมายนะครับได้กำหนดให้รถที่จำหน่ายในประเทศไทยเนี่ยจะต้องมีระบบเบรกช่วยป้องกันล้อล็อกตายนะครับซึ่ง KLX 230 เชอร์ป้าเนี่ยก็เป็นรถที่มี CC ค่อนข้างเยอะนะครับกฎหมายบอกเอาไว้เลยว่าต้องมีระบบเบรก ABS ติดตั้งมาให้นะครับคาวาซากิจัดมาพร้อมกับจานดิสเบรกหน้าขนาดใหญ่และเทคโนโลยีหนึ่งที่เชอร์ป้าปี 2026 คันนี้มีมาให้ก็คือปุ่มที่สามารถกดยกเลิกการทำงานของระบบ ABS ได้ครับมันสามารถกดยกเลิกได้ทั้ง2 ล้อประสิทธิภาพการเบรกคุณสามารถสั่งได้แบบเต็มร้อยด้วยตัวคุณเองบนทางออฟโรดที่คุณช่ำชองหรือคุณจะเลือกเปิดระบบให้ ABS ทำงานทั้ง2 ล้อสำหรับคนที่เป็นมือใหม่และต้องการความมั่นใจต้องการระบบช่วยในการทรงตัวขณะเบรกฉุกเฉินอันนี้คุณสามารถเลือกได้ด้วยการกดปุ่มที่ด้านซ้ายของตัวรถครับซึ่งก็เหมือนกับปุ่มกดยกเลิกABS ทั่วไปคือเราไม่สามารถทำได้ตอนที่รถวิ่งนะครับอันนี้จะกดปิดระบบจะต้องหยุดจอดรถให้นิ่งสนิทก่อนนะครับกดค้างเอาไว้นะครับประมาณ3นับ1 2 3เนี่ยนะครับมันก็จะมีสัญลักษณ์โชว์ขึ้นมาที่หน้าจอให้เรารู้ว่าตอนนี้ได้ยกเลิกการทำงานของ ABS แล้วนะและก็เมื่อไรที่เราหยุดจอดปิดสวิตช์กุญแจนะครับเปิดสวิตช์ใหม่เพื่อการใช้งานครั้งต่อไปเมื่อนั้นระบบจะเซตอัพกลับไปที่ค่าเริ่มต้นก็คือสั่งการให้ ABS ทำงานเต็มระบบ
ทั้งล้อหน้าและล้อหลังนะครับฉะนั้นถ้าต้องการปิด ABS จะต้องสั่งการด้วยปุ่มสีแดงทุกครั้งครับแล้วก็มาถึงไฮไลท์ของโมเดล 2026 แบบจริงๆจังๆนะครับคือ ABS เปิดปิดเนี่ยอาจจะเป็นอะไรที่แบบเราก็คุ้นเคยกันอยู่แล้วได้ยินมาอยู่แล้วมีรถใช้อยู่แล้วนะครับแต่อันเนี้ยเป็นอะไรที่ผมบอกเลยว่าแหวกแนวมากๆเป็นไอเดียที่ผมได้ยินครั้งแรกผมก็เหมือนกันนะแบบสิ่งที่ทำให้ KLX 230 เชอร์ป้าต่างจากทุกรุ่นแม้แต่รุ่นของตัวเองในปีที่ผ่านมาก็คือล้อหลังครับสังเกตไหมนี่เขาจะมีโลโก้สีขาวๆนี่นะครับข้างหน้าไม่มีนะตัวนี้โดดเด่นด้วยตัวหนังสือสีขาวนะครับที่เขียนว่า DID The Star ที่มันมีความหมายมากกว่านั้นเพราะอะไรเพราะว่าล้อหลังชุดนี้เป็นล้อที่ใช้กับยางแบบ tubeless ครับใช่ครับยางหลังของ Kawasaki KLX 230 Sherpa ปี 2026 เป็นยางหลังแบบไม่ใช้ยางในครับผมซึ่งจะว่าไปเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นรุ่นแรกของ Dual Purpose ที่มีขายเลยก็ว่าได้เพราะยี่ห้ออื่นผมก็ยังไม่เห็นใครก็ทำกันนะ Kawasaki มาก่อนมาแล้วนะครับเป็นวงล้ออลูมิเนียมนะครับที่เขาใช้วิธีการร้อยซี่ลวดลงบนสันของขอบล้อที่ DID The Star ตัวเนี้ยเขาออกแบบมานะครับก็คือไม่มีการแทงเข้าไปทะลุวงขอบล้อก็คือจะเป็นซี่ลวดแบบเกี่ยวอย่างที่เราเคยเห็นในรถ Big Bike สไตล์ Adventure หลายๆรุ่นเขาทำกันนั่นแหละมาแล้ว Kawasaki ใส่ในเชอร์ป้ามาให้นะครับฉะนั้นนอกจากเรื่องของวงล้อแล้วดุมล้อก็เหมือนเดิมไม่ได้ครับทั้งชุดเลยครับทั้งดุมทั้งวงแล้วก็ยางด้วยยางยังเป็น IRC GP 22รหัสต่อท้าย R นะครับโดยที่ยังคงขนาดของยางหลังเป็น 4.10 18 นิ้วเอาไว้เหมือนเดิมครับแล้วเป็น GP 22R ที่ระบุข้างแก้มยางเอาไว้เลยนะครับว่าเป็นยางแบบทูบเลดนะครับและอีกหนึ่งความภูมิใจครับยางตัวนี้ผลิตในโรงงานจากประเทศไทย Made in Thailand ครับข้อสังเกตเกี่ยวกับการใช้แรงดันลมยางนะครับยางหน้าเนี่ย22 ปอนด์ต่อตารางนิ้วนะครับทุกสถานการณ์ส่วนยางหลังที่เป็นแบบทูบเลดนะครับหรือไม่มียางในเนี่ยถ้าขี่คนเดียวก็ยัง22 ปอนด์ต่อตารางนิ้วนะแต่ถ้ามีผู้โดยสารซ้อนท้ายเนี่ยเขาแนะนำให้เพิ่มขึ้นไปถึง29 ปอนด์ต่อตารางนิ้วส่วนต่างถือว่าเยอะอยู่ครับนี่คือไฮไลท์เลยของ KLX 230 Sherpa ปี 2026 ซึ่งมีแค่ยางหลัง งงไหมแล้วยางหน้าล่ะไม่ต้องเหรอทำไมยางหน้าก็ยังเป็นแบบเหมือนเดิมเลยเซตเดิมเลยนะครับวงล้อซี่ลวดมียางในเหมือนเดิมนะครับซึ่งผมก็สอบถามไปนะครับเหตุผลของทาง Kawasaki เองก็ได้ให้มาว่ามันเป็นการทำให้สะดวกขึ้นเวลาที่ยางรั่วถ้าเราพิจารณาถึงความจริงนะเวลาที่เราจะต้องเซอร์วิสยางหน้ากับยางหลังเนี่ยการถอดประกอบชิ้นส่วนความยุ่งยากมันต่างกันนะอย่างยางหน้าเนี่ยมันแค่เพลาตัวเดียวกับเสียบอยู่กับตะเกียบใช่ไหมมันก็สามารถถอดได้เลยตัวหลังข้างหลังเนี่ยมันทั้งโซ่สเตอร์คาลิเปอร์เบรกซึ่งแบบมันจะต้องถอดเพลาเยอะและน้ำหนักตัวรถส่วนใหญ่รวมถึงคนที่เอาไปใช้งานอาจจะมีเรื่องของการติดตั้งสัมภาระนู่นนี่นั่นน้ำหนักลงหลังรถจะเยอะมากกว่าด้านหน้านะครับการค้ำยันจะทำได้ลำบากเพราะ KLX เป็นรถ Dual Purpose เหมือนชาวบ้านเขาอะคือไม่มีขาตั้งกลางมาให้ดังนั้นถ้าต้องค้ำแล้วถอดล้อหลังอันนี้ยากหนึ่งละสองคือถ้าเป็นทูบเลดเนี่ยถ้าโดนแทงด้วยตะปูด้วยหนามด้วยอะไรก็ตามมันสามารถซ่อมได้โดยที่ไม่ต้องถอดล้อก็คือการแทงหนอนก็คือถ้าเราใช้งานอยู่เนี่ยเราเดินทางอยู่ที่ไหนก็ตามเนี่ยแล้วเราไปยางรั่วขึ้นมาด้วยการถูกหนามถูกตะปูอะไรทิ่มแทงขึ้นมาเนี่ยไปที่อื่นอ่ะอาจจะไม่มียางในขายด้วยเราอาจจะต้องพกไปนะครับถ้าเป็นยางแบบมียางในนะแต่ถ้าเกิดแบบนี้นะเราพกชุดซ่อมที่เป็นชุดแทงหนอนเนี่ยติดรถไปซึ่งก็จะมีน้ำหนักน้อยกว่าขนาดหรือไซส์ในการพกพาก็จะเล็กกว่าตามไปด้วยนะครับรวมถึงการที่จะซ่อมมันเนี่ยมันไม่ต้องถอดล้อออกมาจากรถนะครับเราสามารถที่จะซ่อมที่จะปะด้วยการแทงหนอนเนี่ยบนยางที่ติดตั้งอยู่บนตัวรถได้เลยอันนี้ก็เป็นเรื่องของความสะดวกที่เขาให้ผลมานะว่าน่าจะเหมาะกับการใช้ยางแบบไม่มียางในหรือแบบทูบเลดที่ล้อหลังของ KLX 230 Sherpa ครับผมมันทำให้น้ำหนักโดยรวมของตัวรถนะทั้งคันนะครับหนักกว่าตัวแรกอยู่1 กิโลกรัมครับจาก134เป็น135กิโลกรัมนะครับถือว่าไม่เยอะแล้วฟีลลิ่งการขับขี่เป็นยังไงไม่ต่างผมขี่ดูแล้วผมไม่ได้รู้สึกถึงความแตกต่างของการใช้ยางแบบทูบเลดลงในรถ
แบบนี้เลยทันทีที่ขึ้นไปนั่งบนรถเนี่ยแล้วก็สตาร์ทเครื่องเข้าเกียร์ขี่ออกไปเนี่ยผมก็ยังรู้สึกถึงน้ำหนักของหน้ารถได้ค่อนข้างชัดนะครับคือไม่ใช่รถที่มีการบังคับแฮนด์ที่เบาซะทีเดียวโดยเฉพาะในความเร็วต่ำช่วงออกตัวอะไรเงี้ยนะครับส่วนหนึ่งนะผมคิดว่าเรื่องอุปกรณ์ด้านหน้าแหละและอีกอย่างหนึ่งก็คือจะสังเกตว่าเชอร์ป้าเป็นรถที่หน้าต่ำท้ายสูงนะครับฉะนั้นเวลาที่เราขี่เนี่ยน้ำหนักกดที่ด้านหน้าเนี่ยจะค่อนข้างเยอะอยู่แล้วเป็นทุนต่อให้เขาใช้ช็อคอัพแบบเทเลสโคปิกที่ดูแล้วไม่น่าจะหนักไปกว่าอัพไซด์ดาวก็ตามนะครับฟีลลิ่งถ้าเทียบนะมันจะไปคล้ายๆกับตัว SE นะครับการบังคับเลี้ยวเนี่ยน้ำหนักแฮนด์คล้ายๆกับตัว SE แต่ว่าพอขี่ออกไปแล้วเนี่ยตอนลงความเร็วลอยตัวแล้วเนี่ยมันก็จะรู้สึกเบาและไม่มีอะไรแปลกแตกต่างนะครับความมั่นคงของตัวรถก็ให้ได้ตามสรีระเอาจริงๆก็คือด้วยความเร็วสูงผมถึงบอกว่ารถพวกนี้ไม่เหมาะขี่ความเร็วสูงมากๆหรอกเพราะว่าน้ำหนักส่วนใหญ่ของเขาเนี่ยมันอยู่ค่อนข้างห่างจากพื้นนะครับแล้วก็เป็นรถที่มีบอดี้ที่แคบบางแล้วน้ำหนักเบาฉะนั้นความอ่อนไหวต่อแรงลมหรืออะไรต่างๆเนี่ยมันจะค่อนข้างวูบวาบถ้าเราขี่เร็วเกินไปนะครับแต่ในส่วนของการรองรับเรื่องของระบบกันสะเทือนอย่างที่ผมบอกเลยว่าเขาเป็นรถที่ขี่ได้นุ่มหนึบฉะนั้นเนี่ยไม่สงสัยเลยนะครับเรื่องของการผ่านเส้นทางที่ทางพังรูดไปเลยนะครับทางดินนะครับเป็นรถที่ผมนั่งขี่ได้สนิทใจแบบที่เชอร์ป้าเป็นเนี่ยผมรู้สึกมันนุ่มแต่มันแน่นมันหนึบมันมั่นใจนะครับคือนั่งขี่บนทางลูกรังทางดินเนี่ยคล้ายๆกับการขี่บนทางดำหรือว่าทางลาดยางคอนกรีตไปเลยอ่ะผมรู้สึกอย่างนั้นจริงๆนะเพราะมันนุ่มไงผมรู้สึกว่าโชคอ่ะมันเก็บรายละเอียดของพื้นพวกเล็กๆน้อยๆได้หมดนะครับไม่ว่าจะเป็นหลุมไม่ว่าจะเป็นหินก็แก๊กเนี่ยคือไม่ถ้าไม่เจอบั๊มใหญ่หรือไม่เจออะไรที่แบบว่าอุปสรรคที่มันต้องขึ้นต้องลงเยอะๆจริงๆรถไม่เอียงเยอะจริงๆอ่ะแทบไม่ต้องยกก้นออกจากเบาะเลยนะครับขี่ไปได้เลยสบายๆนะครับแต่ถึงเขาจะไม่ได้ออกแบบให้เป็นรถสายลุยแบบเต็มตัวนะแต่เขาก็เผื่อแหละสำหรับคนที่อยากจะพาเจ้าเชอร์ป้าเนี่ยเข้าไปในทางที่มันแบบอาจจะลกลุงลังนิดนึงอาจจะแบบมีนู่นมีนี่ให้ต้องแบบปีนต้องไต่อะไรเงี้ยจะสังเกตว่าที่ด้านล่างนะครับเขาจะมีกันแข็งที่เป็นไซส์แบบพอดีกับเฟรมรถเลยนะครับให้มาด้วยชิ้นหนึ่งนะครับเป็นอลูมิเนียมนะครับรุ่นนี้ได้อลูมิเนียมมาด้วยนะและที่มันสะดวกด้วยก็คือไอตัวกันแข็งตัวเนี้ยเขามีการเจาะรูในช่วงที่มันตรงกับน็อตถ่ายน้ำมันเครื่องเอาไว้ให้ด้วยนะเราสามารถเซอร์วิสรถได้นะครับเราสามารถเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องได้โดยที่ไม่ต้องแกะไอ้จักรกันแข็งนี้ออกนี่เป็นความสะดวกที่เขาคิดเผื่อมาแล้วนะผมว่ามันเป็นอะไรที่ดูคุ้มนะซึ่ง Kawasaki KLX 230 เชอร์ป้านะครับก็จะวางจำหน่ายด้วยสีที่เห็นในภาพเนี่ยเขาเรียกว่าสีมีเดียมคลาวดี้เกรย์นะครับราคาจำหน่ายก็จะขยับขึ้นอีกนิดนึงนะครับอยู่ที่ 139,900 บาท ABS ที่ปิดได้ทั้งล้อหน้าและล้อหลังและที่เป็นทีเด็ดที่แตกต่างรุ่นเดียวรุ่นแรกที่ใช้แบบนี้ก็คือยางหลังแบบ tubeless ครับและถ้าชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe สั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับแล้วพบกันในวิดีโอต่อไปจากเรา KSL Riding Skill ครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณมากๆสำหรับKawasaki Motor Enterprise ประเทศไทยที่ไว้วางใจให้นำ Kawasaki KLX 230 Sherpa ปี 2026 มาแนะนำสู่ทุกท่านแล้วพบกันใหม่กับรีวิวที่จริงใจจากเราวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ